นิยายเสียงเรื่องคมสวาทซาตานตอนที่11เช้าวันต่อมานารินตื่นมาในตอนเช้าป้าวันก็จัดเตรียมอาหารเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะป้าค่ะแล้วคุณดาเนียลนะคะคุณดาเนียลออกไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะอ๋อแล้วเขาไปไหนล่ะคะไม่ทราบเหมือนกันค่ะเหรอคะนารินยิ้มให้แล้วพยักหน้าให้ป้าวันส่วนในใจก็นึกสงสัยว่าดาเนียลออกไปไหนตั้งแต่เช้าขนาดนี้แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้มีธุระอะไรสำคัญที่ไหนหรอกแต่ที่เขาออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่แบบนั้นก็เพราะเขาไม่อยากจะเผชิญหน้ากับนารินตอนนี้ก็เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานน่ะสิมันน่าอายมากจนเขาทำตัวไม่ถูกทั้งที่เมื่อก่อนก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายขนาดนี้เขาขับรถออกไปอย่างไร้จุดหมายนารินทานข้าวเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอเบื่อกับการต้องหมกตัวอยู่แต่ในบ้านจึงเดินออกมาเที่ยวชมสวนข้างนอกบ้านบ้างเธอเดินลัดเลาะไปเรื่อยจนเดินเลยมาถึงหน้าบ้านพักของลุงจันทร์กับป้าวันซึ่งลุงจันทร์กับป้าวันกำลังนั่งทานข้าวอยู่ด้วยกันอ้าวคุณผู้หญิงป้าวันยิ้มให้ทานข้าวกันอยู่หรอคะใช่ค่ะโหอาหารน่าอร่อยจังคุณสนใจจะทานด้วยกันอีกรอบไหมคะโอ้ยไม่เอาดีกว่าค่ะยังอิ่มอยู่เลยแต่ว่านั่นนารินเหลือบไปเห็นมะม่วงสุกเหลืองทองเนื้อนวลน่าทานสุดๆวางอยู่ในสำรับอกร่องทองนะคะอยู่ท้ายสวนไม่ไกลนี่เองถ้าคุณนารินอยากกินก็ไปเอาได้เลยนะคะป้าวันบอกพร้อมจะยกจานมะม่วงจานนั้นให้นารินจึงรีบปฏิเสธไม่เป็นไรค่ะป้าทานเถอะถ้าไม่เอาที่จานเดี๋ยวไปเก็บมาให้ใหม่ก็ได้นะคะคุณรออยู่ตรงนี้สักครู่นะคะไม่เป็นไรค่ะป้าทานข้าวต่อเถอะนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวป้ากับลุงค่อยกลับมากินก็ได้อย่าเลยค่ะคุณป้าอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่เช้าไปทำกับข้าวให้หนูแล้วนี่มันก็จะเลยเวลาอาหารเช้าแล้วด้วยคุณป้าทานต่อเถอะค่ะเดี๋ยวหนูไปเก็บเองก็ได้อยู่ท้ายสวนไม่ไกลใช่ไหมคะใช่ค่ะเดินไปตรงโน้นแล้วก็เดินลัดเข้าไปอีกไม่ไกลนักก็จะเจอค่ะต้นที่อยู่ตรงขอบสระนะคะกำลังจะสุกน่าอร่อยสุดๆไปเลยแต่ป้าไปเอาให้ดีกว่านะคะรออยู่ที่นี่นะคะไปตาไปเอามะม่วงมาให้คุณเขาป้าวันบอกแล้วหันไปเรียกสามีของเธอมิเอาค่ะมิเอาเดี๋ยวหนูไปเองหนูจะไปตอนนี้เลยป้ากลับไปทานข้าวต่อเถอะนะคะนารินบอกแล้วดันตัวป้าวันให้ไปนั่งทานข้าวต่อเธอรีบออกไปตามทางที่ลุงกับป้าบอกไปทางนั้นใช่ไหมคะเมื่อเดินห่างออกไปได้นิดหน่อยก็ตะโกนกลับมาถามค่ะป้าวันตะโกนตอบกลับมานั่งลงทานข้าวกันต่อนารินจึงเดินเข้าไปตามทางที่คดเคี้ยวเล็กน้อยเป็นป่าหญ้าขึ้นแซมนิดหน่อยและยังมีต้นลิ้นจี่ต้นลำไยที่ยังไม่ออกผลปลูกเป็นสายตลอดทางไปที่นี่เย็นสบายดีจังเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะอ่ะเจอแล้วต้นนั้นสินะนารินเดินมาจนถึงต้นมะม่วงที่ป้าวันบอกเธอยิ้มอย่างดีใจแล้ววิ่งเข้าไปหาทันทีอ้าวแล้วจะเก็บยังไงล่ะทีเนี้ยไม้ก็ไม่มีนารินพยายามจะเง้อมองหาไม้ที่จะใช้ในการเก็บมะม่วงเพราะต้นมันค่อนข้างสูงและลำต้นยังยื่นออกไปอย่างสระอีกด้วยถ้าเอาไม้สอยลงมาก็คือต้องตกน้ำไม่ได้กินแน่ๆเธอคิดอย่างนั้นเธอจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปเก็บเองซะเลยเพราะตอนเด็กเธอชำนาญมากนักแหละ
ไอเรื่องปีนต้นไม้เนี่ยอึ๊บโอ๊ยเกือบจะได้แล้วนารินปีนขึ้นไปบนกิ่งของต้นมะม่วงที่ยื่นออกไปนอกสระเล็กน้อยเพราะมีมะม่วงกำลังออกสีเหลืองกำลังจะสุกอยู่หลายลูกเธอใช้มือข้างหนึ่งจับกิ่งของต้นเอาไว้แล้วอีกข้างพยายามเอื้อมจะเก็บแต่เอื้อมยังไงก็เอื้อมไม่ถึงนารินกระเถิบเข้าไปได้อีกนิดแล้วพยายามลองดูอีกทีอีกนิดเดียวอีกนิดอ้ายตุ่มเกือบจะถึงลูกมะม่วงแล้วเชียวแต่เท้าของนารินก็ลื่นทำให้เธอเสียหลักและพลาดตกลงจากต้นมะม่วงลงไปในสระน้ำเป็นจังหวะเดียวกันที่ดาเนียลขับรถกลับเข้ามาเขาเดินลงจากรถแล้วเดินเข้าไปในบ้านแต่เห็นว่าเงียบจนผิดสังเกตจึงรีบวิ่งขึ้นไปดูบนห้องของเธอหายไปไหนนะอีบ้าเนี่ยหรือว่าจะหนีไปแล้วเมื่อคิดอย่างนั้นดาเนียลก็รีบวิ่งออกมาดูที่รอบบ้านก่อนที่ลุงจันทร์จะเดินผ่านมาอ้าวคุณดาเนียลลุงเห็นผู้หญิงที่มากับผมไหมครับอ๋อคุณเขาไปเดินท้ายสวนนะครับเห็นว่าจะไปเก็บมะม่วงแต่หายไปนานแล้วนะครับอ๋ออย่างนั้นเหรอลุงไปเถอะดาเนียลถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะนึกว่าเธอจะหนีไปอีกซะแล้วดาเนียลบอกแล้วรีบเดินไปท้ายสวนทันทีเจอป้าวันกำลังจะออกไปท้ายสวนเหมือนกันอ้าวคุณดาเนียลคุณเขาเดินเข้าไปในท้ายสวนค่ะป้ากำลังจะไปตามไม่ต้องป้าเดี๋ยวผมไปเองอ๋อค่ะว่าแล้วดาเนียลก็เดินลัดเข้าไปยังท้ายสวนแต่เมื่อเดินกลับมาไม่เห็นใครเลยสักคนไหนบอกว่าอยู่ที่นี่ทำไมไม่เห็นมีใครดาเนียลหันมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่เจอนารินสักทีและตอนนั้นนารินก็ดำผุดดำว่ายอยู่ในสระนานมากแล้วแต่ดาเนียลยังไม่ทันได้สังเกตเห็นช่วยด้วยดาเนียลหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่พบใครคุณอยู่ไหนน่ะดาเนียลตะโกนเรียกหาเธอก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ต้นมะม่วงอีกซึ่งนารินก็เริ่มจะหมดแรงที่จะดีดตัวขึ้นจากน้ำแล้วเธอพยายามส่งเสียงเรียกให้คนช่วยด้วยช่วยนั่นเป็นเสียงสุดท้ายที่นารินส่งออกมาในตอนนั้นเองดาเนียลก็เหลือบเห็นเธอเข้าพอดีแต่นารินกำลังจะจมหายไปแล้วฮะนารินดาเนียลตะโกนเรียกนารินด้วยความตกใจและเป็นห่วงตุ้มดาเนียลรีบกระโจนลงไปช่วยนารินทันทีนารินที่เริ่มหมดแรงและกำลังจะจมไปแต่ดาเนียลก็คว้าตัวเธอไว้ได้ทันเมื่อได้ตัวของเธอแล้วก็รีบตะกายน้ำแล้วปีนกลับมาขึ้นฝั่งโดยดันคนล่างเล็กขึ้นไปก่อนเขาจึงรีบตามขึ้นมาเธอลืมตาสิลืมตาดาเนียลเอามือตบแปะๆที่ใบหน้าของนารินเบาๆเพื่อจะเรียกสติของเธอกลับมาแต่แล้วก็ไม่มีสัญญาณตอบกลับจากนารินเลยดาเนียลจึงรีบผายปอดให้เธอทันทีและไม่นานนารินก็สำลักน้ำที่กลืนลงไปออกมา เป็นยังไงบ้างคุณดาเนียลนารินเรียกเขาด้วยเสียงแผ่วเบาใบหน้าซีดเหมือนไม่มีเส้นเลือดไหลผ่านดาเนียลถอนหายใจโล่งอกในทันทีก่อนจะรั้งเธอเข้ามาแนบอกด้วยใจที่สั่นผวากลัวว่าเธอจะเป็นอะไรไปทำบ้าอะไรของเธอฉันตกใจแทบแย่ขอโทษค่ะฉันแค่อะไรเกือบจะตายเป็นผีเฝ้าสระแล้วถ้าฉันมาไม่ทันป่านนี้คงจะตายไปแล้วรู้ว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นแล้วจะลงไปทำไมอยากตายมากนักหรือไงคุณดาเนียลแล้วเจ็บตรงไหนอีกไหมเป็นอะไรตรงไหนอีกหรือเปล่าดาเนียลถามพร้อมพลิกตัวหญิงสาวไปมาเพื่อสำรวจร่างกายของเธอไม่ค่ะไม่เจ็บตรงไหน
เฮ้องั้นก็ดีเออแต่ว่าแต่อะไรอีกคือว่าคุณจะอะไร จะปล่อยฉันได้หรือยังคะ คือคุณกำลังดาเนียลกำลังกอดเธออยู่ เขาก้มมองก่อนจะรีบผลักนารินออก แล้วรีบลุกขึ้นอย่างเก้อเขิน ก่อนที่นารินจะลุกขึ้นตาม ไม่เป็นไร ก็รีบกลับบ้านได้แล้ว แล้วมะม่วงนะคะ ยังจะห่วงมะม่วงอีก ดาเนียลตะคอกเสียงดุ นารินต้องรีบก้มหน้าหลบกับความผิดที่ทำเอาตัวเองเกือบตาย เดี๋ยวให้ลุงกับป้ามาเอาให้ แล้ววันหลังไม่ต้องมาแถวนี้อีกนะ ค่ะ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ดาเนียลสะอึกไปกับการขอโทษของเธอ เป็นห่วงอย่างนั้นเหรอ จะบ้ากันไปใหญ่แล้ว เขาคิดในใจ นี่ใครเป็นห่วงเธอ ก็ดูคุณตกใจขนาดนั้นนี่คะ ขอโทษนะคะ เนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะ อย่างฉันนี่แหละจะเป็นห่วงคนอย่างเธอ เฮ้ฝันไปเถอะ ฉันก็แค่กลัวว่าเธอจะมาตายในที่ของฉันต่างหาก เข้าใจสมัยด้วย ค่ะ ไม่เป็นห่วงก็ได้ค่ะ ไปได้แล้ว ตัวเปียกเดี๋ยวจะเป็นหวัด ค่ะ นารินตอบด้วยน้ำเสียงเอื่อยเหมือนจะเหนื่อยด้วยเพลียกับการจมน้ำเมื่อกี้ถ้าเข่าอ่อนจนเดินเซเล็กน้อยเกือบจะล้มแต่ดาเนียลก็รับตัวเธอไว้ได้ทันไม่เป็นไรค่ะเดินไหวไหมค่ะไหวค่ะนารินระออกจากดาเนียลแต่ก็เซจะล้มอีกไม่ไหวก็บอกไหวจะอวดดีทำไมมานี่คุณจะทำอะไรคะก็จะอุ้มเธอกลับบ้านไงไม่เป็นไรค่ะฉันไม่เป็นไรหน้าซีดขนาดนั้นยังจะกล้าบอกอีกเหรอว่าไม่เป็นอะไรแต่ฉันว่าว้ายไม่ทันที่นารินจะได้พูดจบดาเนียลก็รวบร่างเข้าหาแล้วช้อนตัวเธอขึ้นอย่างรวดเร็วนารินตัวลอยขึ้นทันทีราวกับว่าเขาไม่หนักเลยสักนิดมันทำให้ใจของเธอเต้นรัวแทบไม่เป็นจังหวะก็เขาทั้งหล่อและยังแข็งแรงขนาดนั้นแถมหุ่นก็ยังแน่นไปซะทุกส่วนไหนจะผมที่เปียกโชกนั่นอีกได้รวมทั้งทุกอย่างมันทำให้เขาดูเซ็กซี่โดยไม่ได้ตั้งใจแล้วอยู่ๆนารินก็เริ่มหน้าแดงขึ้นมาเป็นอะไรอีกเมื่อกี้หน้ายังซีดๆอยู่เลยแล้วตอนนี้ทำไมหน้าแดงแบบนั้นดาเนียลถามเมื่อสังเกตเห็นเปล่าค่ะคงเป็นแดดร้อนมั้งคะอ๋อดาเนียลพูดแค่นั้นก็เดินอุ้มนารินกลับมายังบ้านมีลุงจันกับป้าวันวิ่งหน้าตาตื่นมาหาพร้อมถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะคุณหนูพัดตกน้ำนะคะเกือบตายเลยล่ะค่ะโชคดีที่คุณดาเนียลไปเจอมิงั้นตายแน่ๆโธ่เอ้ยก็บอกแล้วว่าป้าจะไปเก็บเอามาให้ก็ไม่ฟังมัวแต่เกรงใจอยู่นั่นแหละค่ะขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะป้ายังเหนื่อยอยู่ไหมดาเนียลถามขณะที่ยังอุ้มนารินเอาไว้อยู่นิดหน่อยค่ะแต่ว่าคุณวางฉันลงก่อนเถอะค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะอุ้มไปส่งในห้องไม่ต้องหรอกค่ะฉันเดินเองได้ฉันจะไปส่งเองไม่เป็นไรค่ะฉันอย่าอวดดีฉันบอกว่าจะไปส่งเองป้าวันเอาเสื้อผ้าตามขึ้นไปให้ด้วยนะครับอยู่ในรถดาเนียลดุนารินก่อนจะหันไปบอกป้าวันได้ค่ะของอะไรคะอย่าถามมากได้ไหมเธอมีสิทธิ์พูดมากแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ฉันแค่อยากรู้นี่คะจะถามไม่ได้เลยหรือไงมีแรงเถียงขนาดนี้แสดงว่าดีขึ้นแล้วสินะก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เป็นอะไรแล้วก็วางฉันลงสิคะหุบปากดาเนียลพูดตัดบทไปแบบดื้อๆก่อนจะเดินขึ้นบนชั้น2ของบ้านพานารินไปส่งที่ห้องเมื่อถึงในห้องเขาจึงค่อยๆวางเธอลงไปอาบน้ำก่อนไปคะ
แต่ว่าแต่อะไรอีกก็บอกให้ไปอาบเดี๋ยวจะไม่สบายคุณออกไปก่อนเถอะค่ะฉันก็จะอาบน้ำแล้วทำไมฉันอยู่แล้วมันจะอาบไม่ได้หรือไงก็คุณอย่าพูดมากไปอาบน้ำไปได้แล้วนารินยืนนิ่งมองหน้าเขาก่อนที่ดาเนียลจะดุไล่ให้ไปอาบน้ำแต่ว่าหรือจะให้ฉันอาบให้ก็ได้นะฉันถนัดมากมานี่ฉันจะทำให้ดาเนียลดึงนารินเข้ามาทำท่าจะถอดชุดให้เธอก่อนที่นารินจะรีบตีตัวออกอย่างเขินๆฉันอาบเองได้ฉันจะไปอาบเดี๋ยวนี้เลยล่ะก็แค่นั้นแหละนารินเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวในตู้ก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำเพื่ออาบน้ำไม่นานนารินก็อาบน้ำเสร็จก็ใส่ชุดคลุมออกมาพร้อมผ้าผืนเล็กคล้องคอจับปลายผ้าอีกข้างซับผมที่เปียกเบาๆแต่เดินออกมาก็เจอดาเนียลนั่งอยู่ที่โซฟาในสภาพเดิมทำไมยังไม่อาบน้ำอีกคะเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกอย่ามายุ่งเรื่องของฉันฉันจะอาบไม่อาบมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับเธอถามแค่นี้ต้องดุด้วยคนอุตส่าห์เป็นห่วงนารินพึมพำเบาๆอะไรนะเปล่าค่ะฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยงั้นเหรอค่ะมานี่สิคะก็บอกให้มานี่มานั่งตรงนี้ดาเนียลบอกพร้อมเอามือตบบนโซฟาที่นั่งข้างๆเขาไปทำไมคะบอกให้มาก็มาเถอะนะฉันโอเคแล้วไม่เป็นไรแล้วคุณไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะก็บอกให้มาดาเนียลตะคอกใส่เธออีกครั้งนารินจำต้องเดินไปนั่งตามที่เขาบอกเมื่อนารินนั่งลงข้างๆดาเนียลจากนั้นดาเนียลก็ดึงแขนเธอมาแล้วถลกแขนเสื้อคลุมของเธอขึ้นจะทำอะไรคะอยู่นิ่งๆจะทำอะไรคะปล่อยฉันนะก็บอกให้อยู่นิ่งๆเมื่อบอกแล้วก็ถลกแขนเสื้อได้สำเร็จเมื่อถลกขึ้นได้ก็ทำให้เห็นรอยถลอกที่ข้อศอกของนารินเป็นรอยยาวลงมาที่ท้องแขนนี่เหรอไม่เป็นไรคงโดนกลิ่นมะม่วงนะคะตอนตกลงมาแล้วทำไมไม่บอกก็มันไม่เจ็บมากนี่คะแผลขนาดนี้ยังบอกว่าไม่เจ็บได้ยังไงมานี่จะทำอะไรคะเอาจะทำแผลให้ไงอยู่นิ่งๆฉันทำเองได้ไม่เป็นไรเลิกพูดสักทีได้ไหมไอ้คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยฟังแล้วมันรำคาญแต่ฉันถ้ายังไม่หยุดพูดฉันจะไม่ทำแผลให้เธอแล้วนะแต่ฉันจะทำอย่างอื่นแทนเมื่อพูดจบก็จ้องนารินนิ่งหญิงสาวหลบสายตาเขาอย่างหวั่นๆยอมนั่งนิ่งๆตามที่เขาบอกก็แค่นั้นจากนั้นดาเนียลก็จัดการทำแผลให้นารินอย่างเบามือที่สุดที่เขาจะทำได้โอ๊ยเจ็บเหรอค่ะเจ็บก็ต้องทนเดี๋ยวเป็นแผลเป็นค่ะโอ๊ยก็บอกให้ทนแต่มันแสบก็ต้องทนยิ่งทายิ่งแสบนั่นแหละยาดีมานี่แต่มันแสบมากนะคะอยู่เฉยๆสิเบาๆนะคะดาเนียลค่อยๆใช้สำลีจุ่มน้ำยาทารอบแผลส่วนนารินก็เอาแต่เกรงเพราะเจ็บเอามือจับดาเนียลไว้ตลอดเสร็จแล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวป้าวันจะเอาข้าวต้มมาให้ต้องกินให้หมดเข้าใจไหมค่ะพักเถอะดาเนียลบอกพร้อมลุกขึ้นจะเดินออกจากห้องคุณคะแต่นารินเรียกเอาไว้ก่อนที่ดาเนียลจะหันควับกลับมาอะไรขอบคุณนะคะถ้าไม่ได้คุณฉันคงตายไปแล้วขอบคุณนะคะที่ช่วยทำแผลให้ด้วยนารินบอกแล้วยิ้มให้บางๆแต่กลับทำให้ดาเนียลรู้สึกมึนๆจนทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
ก็ตอบได้แค่นั้นก่อนจะเดินออกจากห้องไปเมื่อประตูปิดลงดาเนียลก็เอามือลูบหน้าอกแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่อีกครั้งเฮ้ออะไรของมึงไอ้ดาเนียลจะตื่นเต้นทำไมเลิกปาสักทีเขาบอกตัวเองเมื่อเริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับเขาเองผู้ชายที่หัวใจด้านชาดวงนี้อยู่ๆมันก็หวั่นไหวขึ้นมาซะอย่างนั้นทั้งที่เจอผู้หญิงมามากแต่ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนดาเนียลถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะสะบัดหัวไล่ความคิดสิ่งกวนใจต่างๆออกไปให้หมดแล้วเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง